งประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะครั้งนี้เรียกได้ว่า Exclusive สุดๆเพราะเราพามาที่ ACOS Corporation ซึ่งเป็นโรงงานของโตอะนั่นเองจะเป็นยังไงตามพี่เล็กพี่เก่งไปดูกันเลยค่ะตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ ACOS Corporation ครับซึ่งเป็นโรงงานหลักของโตอะครับโรงงานแห่งนี้เนี่ยผลิตสินค้าส่งออกไปยัง 27 สำนักงานขายทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่าเรามีการขายอยู่ไปกว่า 120 ประเทศครับครับที่นี่อยู่ไกลจากสำนักงานใหญ่ของเราที่เมืองโกเบเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่เมืองไมบาระจังหวัดชิกะแล้วยังมีโรงงานผลิตที่อื่นอีกไหมครับพี่เล็กโตอะเรามีโรงงานหลายที่เลยเพราะว่าเรามีที่ไต้หวันเวียดนามแล้วก็ที่อินโดนีเซียด้วยก็โรงงานทั้ง3แห่งที่พูดมาก็จะทำสินค้าหลายตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็น wireless microphone แล้วก็จะเป็นพวกชุดประชุมแล้วก็มีลำโพงตู้ลำโพงฮอร์นแล้วก็รวมถึง amplifier ด้วยที่พูดมานี่ครบทุกประเภทของผลิตภัณฑ์แล้วยังครับพี่เล็กยังโตอะนี่มีเยอะมากแคตตาล็อกเราเนี่ยหนามากเลยนะเก๋งครับใช่ส่วนพวกผลิตภัณฑ์ที่สำคัญเช่นพวกของที่มันเป็นซิสเต็มใหญ่ๆเนี่ยก็จะผลิตที่ ACOS แห่งนี้นั่นแหละเราไปดูกันดีกว่าเนาะโอเคไปดูกันเลยครับไปครับแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันกับเจ้าหน้าที่จากทั้งทางโตอะและจากทาง ACOS เลยนะครับ Hi, my name is Yusuke Ueno from TOA Corporation. My name is Kazushi Yoshimoto from ACOS Corporation. ก่อนที่จะมาที่นี่นะครับผมมีข้อสงสัยอยู่2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือการผลิตสินค้ายังไงให้ได้เกิดความมั่นใจนะครับแล้วเรื่องที่2ก็คือการผลิตสินค้าชิ้นเดียวนะครับเดี๋ยวเราให้ทางเจ้าหน้าที่จากทาง ACOS อธิบายก่อนเนาะこれは TOA の基本方針の一つで品質方針となります。これは TOA の経営基本方針のうちの一つで品質方針となります。顧客から TOA となら安心して付き合えると言っていただくためには品質の優れた保証の生じない信頼性の高い製品を作るだけではなくて我々一人一人がそれぞれの役割で心を込めた仕事を初めてして達成できるその中でACOSの役割としては生産工場として信頼性の高い製品を作ることだと考えています。製品完成後の動作を検証するだけではなくて各工程で一つずつ良品であることを確認して次の工程へ送ることで信頼の高い製品作りを、心がけております。ACOSでは約40年前からセル生産方式を導入しており多品種少量に特化した生産ラインを構築し一個作りという形で日々生産をしています。一個作りというのは一個作りをすることで無駄が顕在化されて顕在化された無駄を徹底的に排除して生産性を上げることや多品種少量で、単納期で製品を作り上げることができます。また品質の方では生産したものを自ら一個ずつ良品であることを確認して次の工程に流すので不良品を次工程へ流しません。仮に不良品を作ってしまったとしても今自分で作ったものを自分で検査するので不良原因はすぐに分かりその場で再発防止を行うことができます。こういった理由から ACOS では一個作りにこだわってものづくりを続けています。เป็นไงบ้างครับเก่งข้อมูลพร้อมแน่นปึกเลยไหมเยอะมากเลยครับพี่ตื่นเต้นแล้วตอนนี้งั้นเราไปกันเลยดีกว่าเนอะพร้อมไหมครับพร้อมครับไปดูกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่เริ่มไปจนถึงสุดท้ายเลยนะครับพี่เล็กครับผมเราจะเริ่มกันที่แผนกตรวจสอบ Part Inspection นะครับคือแผนกตรวจสอบอะไรก็คือเราจะต้องมีการคัดสรรวัตถุดิบใช่ครับคือวัตถุดิบนี่ไม่ใช่เลือกวัตถุดิบอย่างเดียวนะเราต้องเลือกตั้งแต่ซัพพลายเออร์เลยว่ามันเชื่อถือได้หรือเปล่าซัพพลายเออร์ที่จะส่งอะไหล่มาที่ ACOS เนี่ยต้องเป็นซัพพลายเออร์ที่เชื่อถือได้แล้วก็มีประวัติที่ดีแล้วก็การตรวจสอบทุกครั้งเนี่ยจะโดนบันทึกไว้หมดเลยที่ ACOS นี่เราเข้มงวดกันตั้งแต่ยังไม่เริ่มเดินเครื่องกันเลยแหละครับแล้วมันมีการบันทึกอะไรไหมครับพี่เล็กว่าอุปกรณ์หรือวัตถุดิบที่นำเข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างการบันทึกเนี่ยมันจะบันทึกทุกครั้งมันไม่ใช่บันทึกบางครั้งนะบันทึกทุกครั้งเลยแล้วก็เก็บไว้เป็นประวัติเหมือนที่เป็นซีเรียลหรือเป็นหมายเลขใช่ซัพพลายเออร์ห้ามทำประวัติเสียกับที่นี่เลยครับตาสีตาสาก็เอามาขายให้เราไม่ได้นะต่อไปจุดที่2นะครับเป็นแผนกการผลิตแผ่น PCB บอร์ดแผงวงจรนะครับใช่แผงวงจรของทางโตอะเนี่ยจะผลิตทุกอย่างด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับที่เห็นพวกนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ต้องมาอยู่ในบนแผ่น PCB นะครับการผลิตเนี่ยเครื่องจักรเขานี่เรียกว่าไฮเทคมากผมได้ยินว่ามันมีเรื่องสำคัญมากที่เกี่ยวกับ8จุดเลยสักอย่างนะพี่มันเป็นเรื่องของการ dry แผ่นวงจร
การรายแผงวงจรเนี่ยมันคือการที่เวลาที่เราเอาอุปกรณ์ลงไปที่แผงวงจรแล้วใช่ไหมครับ ครับ มีการบัดกรีมีการ อ่าฮะ เชื่อมต่อทั้งหลายเนี่ยแต่ทางโตอาเนี่ยจะมีขั้นตอนในการอบด้วยอุณหภูมิที่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเนี่ยทั้งหมด 8 อุณหภูมิ อ๋อ เป็นขั้นตอนตามเวลาของเขาไปนะค ค รั รับ ครับ ซึ่งก็จะทำให้มันทน อ่า ใช่มันเหมือนกับการเคลือบแข็งอ่ะ ครับ การอบแข็งเคลือบแข็งเนี่ย อ๋อ เพราะตรงเนี้ยเขาซีเรียสมากมันไม่ใช่ว่าอะไหล่ดีอย่างเดียวแล้วอุปกรณ์มันจะทนทาน อ๋อ แต่ว่าจุด ครับ เชื่อมต่อนี่แหละเป็นจุดที่เขาให้ความสำคัญมาก ครับถึงว่าล่ะเราใช้งานยังไงนะร้อนมากแค่ไหน อุปกรณ์มันก็ไม่หลุดออกมา ดูสิแม้แต่การลงอุปกรณ์ที่ลง PCB เนี่ยเห็นไหมครับเขาใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยมากมีเครื่องกล อืม ลงอุปกรณ์ได้อย่างเร็วมากเลย โอ้โห นี่เป็นอุปกรณ์โรลที่เขาจะเตรียมเครื่องป้อนเข้าไป อ๋อ ใน ครับนี่ ในการลงแผงวงจร ก็จะมีชิปมีพวกคาปาซิเตอร์อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ ใช่ครับ ครับ ทุกอย่างจะถูกกำหนดผ่านโปรแกรม นี่เป็นเครื่องอบอุณหภูมิจะเห็นไหมมี ครับ ท่อระบายอากาศเนี่ยตัวเนี้ยผ่านไปคือการอบอุณหภูมิ ที่บอกว่า 8 ขั้นตอนนี่คือตัวนี้ใช่ไหมพี่เล็ก ใช่ครับใช่ครับ ทำไมมันต้องให้มัน 100%ขนาดนี้ เพราะว่ามันต้องการความเสถียรที่สุดใช่ไหมครับ ใช่ พี่เล็ก ต้องเสถียรที่สุดต้องแข็งแรงที่สุดจุดเชื่อมต่อนี่สำคัญมาก แล้วก็จะใช้งานได้ยาวนาน ใช่โอ้เนี่ยเรามาถึงจุดนี้ จุดนี้เห็นไหมครับว่ามันคือ 3D ตรงนี้เป็นจุดที่เขาจะเป็นการถ่ายรูป ครับ ถ่ายรูปแผงวงจร ไม่ได้ถ่ายแฟชั่นนะ อ่า เขาถ่ายเพื่อเช็ครูปเนี่ยเขาจะมีซูเปอร์คาเมราเลยที่จะ ครับ วิ่งกันได้ 100 รูปต่อวินาที มันจะเช็คตัวแผงวงจรที่ทำมาเสร็จแล้วอะว่าตรงไหนมีปัญหาหรือเปล่า แล้วเขาจะมีซอฟต์แวร์ที่คอยตรวจจับ ถือว่าเป็นการตรวจเช็คที่แบบละเอียดทุกขั้นตอนจริง นอกจากนี้ก็แผงวงจรยังมีการตรวจสอบแมนนวลด้วยนะแม้ว่าจะผ่านเครื่องมาแล้วเนี่ยก็ ครั จะ บ มีการตรวจด้วยคนด้วย ๆ อ๋อ เพื่อดับเบิลเช็คอีกรอบ ใช่ดับเบิลเช็คเนี่ยภาพถ่ายเห็นไหมภาพถ่ายมันจะมีการวิเคราะห์ออก ครั มา บ ว่าแผนเชื่อมต่อนี้สมบูรณ์ไหมนี่ขนาดเป็นแผนกประกอบแผนกอบอุณหภูมิหรืออะไรเดี๋ยวดูเรายังเดินกันอย่างสบายสะอาด อ่าใช่ครับแล้วจัดเรียงกันอย่างมีระเบียบนะครับ แล้วก็ใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพที่สุด นี่8โซนเห็นไหม ครับ ครับ ตรงนี้เลยชัดเจนเลย อ่า โซน1โซน2เนี่ยยันโซน8 1ถึง8เนี่ยแล้วก็คูล ครับ อุณหภูมินี่ อุปกรณ์ทุกตัวนะพี่ฮะเขาก็จะมีซีเรียลของแต่ละอุปกรณ์แต่ละอะไหล่แต่ละชิ้น ใช่เขาแบ่ง เก็บข้อมูลไว้หมดเลย ต่อมานะครับก็มาถึงโซนที่เป็นลายการประกอบนะพี่เล็ก ร้านนี้ตรงนี้มีดีเทลเยอะเลยนะครับ เพราะ ครับ ว่าในการประกอบผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีหลายอย่างอย่างเมื่อกี้เราก็ผ่านมาเนาะเราก็เห็นการใช้แขนกลบ้าง ครับ หรือว่าการใช้หุ่นยนต์แล้ว ครั ก็ บ การใช้คน ครับ คือ3อย่างเนี้ยต้องประสานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการประกอบหรือว่าการตรวจสอบ ครับ นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงที่ใช้คนประกอบเนี่ย ฮะ ก็จะมี instruction บอกหมดเลย จะมีการบอกเลยว่าอยู่ต้องทำสิ่งนี้ต่ออยู่ต้องทำสิ่งนี้ต่ออไม่มีการแบบว่าคิดเองทำเองอ่า แล้ว ผม ก็ เห็นการใช้เครื่องมือขันน็อตอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการใช้แบบเป็นทอร์ก ใช่ท้องนี่มันจะมีการเซตติ้ง ครับ ทุกวัน ครับ นะครับ คือแม้แต่น้ำหนักของน็อตที่ขันลงไปลงบนอุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยมีการเซตน้ำหนักของล็อกนี่ครับเครื่องมือการตรวจคือที่นี่จะทำงานแบบประกอบไปแล้วก็เช็คไป จะมีการอินสเปกตลอดเวลา แล้วก็มีการใช้งานเครื่องหรือพวกโรบอทเข้ามาช่วยด้วยหรือเปล่าครับพี่ ถูกโรบอทก็จะมีส่วน inspection ครับ ด้วยนะครับโรบอทเนี่ยสามารถกดตัวแผงคีย์บอร์ดได้ด้วยนะจะมีคำสั่งว่าโรบอทต้องทำอะไรเช็คอะไรอยู่ อ๋อ แล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ยจุดที่นี้เราจะเห็นเลยว่าโรบอททำงานร่วมกับคนในการ assembling และตัวตรวจสอบนี่นะครับพอสินค้าประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องถึงขั้นตอนการ packing อ๋อ ก็คือโซนนี้ใช่ไหมครับ โซน ใช่ครับ แพคเกจจิ้ง พวกแพ็กเกจเนี่ยทางเขาอาจจะเป็นการออกแบบทุกอย่างเอง แล้วก็ผลิตเองด้วย ใช่ผลิตเอง ค อ รั อบ กแบบเองที่สำคัญนะครับ ในส่วนของการปกป้องทั้งหลายเนี่ย นี่ใช่ไหม ใช้สิ่งที่รักษาสิ่งแวดล้อมมากที่สุดเลย นี่ผมสังเกตว่าปกติเขาจะต้องใช้โฟม ใช่นี่เราใช้ อุปกรณ์เราจะไม่ใช้ พับกันเป็นนั้นนะแล้วเห็นไหมครับว่ามันคล้ายๆตรงจุดการผลิตเลย ครับ ตรงแพ็กเกจทุกอย่างจะมีอินสตรักหมด อ๋อ จะไม่มีการผิดพลาดแพ็กเกจจะต้องไม่ผิดแต่จุดที่จะติดลาเบลทั้งหลายนี่จะต้องติด ครับ เรียกได้ว่ามีการปกป้องที่ดี แล้วก็ยังรักโลกได้ด้วย แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนพิเศษนะครับเก๋งตรงเนี้ยเป็นแผนกที่จะประกอบแร็กเนี่ยจะเป็นงานสำหรับการใช้ในโปรเจกต์ภายในประเทศญี่ปุ่น อ๋อครับ ที่ประเทศไทยเราก็มี แต่ว่าที่ประเทศไทยเราจะมีทีมงานทีมช่างที่เป็นผู้ชาย ใช่ครับ แต่ที่นี่
คือที่อาโคสเนี่ยเน้นระบบการสอนงาน คือดังนั้นเนี่ยการสอนงานที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะทำให้เสถียรภาพของผลิตภัณฑ์ที่ไฟนอลออกมาเนี่ยคงที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าแม้แต่สาวๆก็ทำการประกอบแบตแบบนี้ไวริ่งสายได้อย่างถูกต้องทุกอย่างทุกประการที่สำคัญนะครับอย่างตัวอย่างที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นระบบที่อินทิเกรตทำงานร่วมกับระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ระบบไฟอะลามต้องเป็นที่ได้รับไลเซนส์ใบอนุญาตเท่านั้นถึงจะทำได้เช่นว่าแม้แต่พนักงานสาวๆก็มีไลเซนส์ที่จะทำ นั่นคือข้อดีที่มีสาวๆมาทำเพราะว่าสาวๆเนี่ยก็จะมีความปราณีตแล้วก็พิถีพิถันในรายละเอียด คือเราไม่มีการแบ่งแยกเพศว่าเป็นยังไงสำคัญว่าต้องทำแล้วเป็นผลลัพธ์เป็นยังไงนั่นเองครับ ครับงานส่วนมากก็จะเป็นงานโปรเจกต์ใช่ไหมครับพี่เล็กงาน ใช่ โปรเจกต์ในประเทศญี่ปุ่นเนาะ ถูกต้องเลยเขาภาษาการไล่สายความปราณีตของการเลเบลตัวสายนะครับสายทุกเส้นจะมีเลเบลบอกว่ามันไปไหนมาไหน ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเอาเข้าทุกจุดนี้ต่อให้เอาออกมาทั้งหมด ก็ยังรู้ว่ามันจะต้องกลับไปที่ตรงไหนเห็นไหมครับไม่ใช่แค่มีแค่สายแต่จะมีเลเบลหมดเลย ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศแล้วก็ขั้นตอนการผลิตของที่โรงงานอะคอสแห่งนี้ครับ ประทับใจมากเลยครับการทำงานของเขาเนี่ยละเอียดจริงๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมสินค้าของโตอาเนี่ยถึงขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานครับพี่เล็ก ใช่แล้วครับความทนทานเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความฟลุกครับมันต้องเกิดจากความใส่ใจตั้งแต่จุดเล็กๆ ยันจุดใหญ่นะครับเพื่อที่จะสามารถผลิตสินค้าที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้ครับ ทางโตอาเองนะครับก็มีการใส่ใจในการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยให้ดูดีให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังอยากจะให้เสียงของเราเนี่ยไปอยู่ในทุกๆสถานที่นะครับตาม corporate value ของโตอาที่ว่า Smile for the Public เพื่อรอยยิ้มของทุกคน